งั้นพอดีเลยเราได้เหรอวนไปอากาศจากสวนวชิระเป็นยังไงโดนลงไปแล้วด้วยไม่มีอะไรตอนบอกไม่มีอะไรมาหมดเลยถอนไม่ได้เลยเมื่อกี้ถ้าไม่มีใครแย่ไว้จะค้างตัวไปหนักนิดหน่อยปล่อยตายเองเท่าไหร่มี2 เท่าหรือเปล่าครับ2ใครนำเฮ้ยถือว่านำแล้วนำเรามีเซนเตอร์2ลูกโอเคครับก่อนดีครับดีอาจารย์เยอะๆมากมายดีน้องดีนะตามที่ไปเขายังขนาดนั้นเราเดินดีกว่านั่งทับแล้วพี่ดอนไม่ยอมเปิดครับเข้าฝั่งนี้ไม่แยงเอาไปไหนล่ะให้ร้องให้กันหมดเลยอะไรอ่ะเราภูมิใจได้ดิโอ้3 คนเลยไปเลยพี่ไม่หาเขาอ่ะได้คนเดียวหน้าเลยใกล้เคียงกว่านี้ครับโอ้ยโดนอยู่2 ตัวฝั่งนี้สวยแล้ว
พี่ไม่พูดดิมันพูดแล้วดูไปเข้าไปขอด้วยเท่าไหร่ครับรับนำไม่ให้ลงพี่ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมผมบอกคุณแล้วน้องเขาเป็นเด็กฉลาดผมบอกแล้วน้องเขาฉลาดนี่ครับขอดูมันมีอาร์แล้วขอดูอาร์แล้วพยายามบอกแล้วน้องมันฉลาดมันสมองมันดีเลยเขาจะต้องระวังให้ตัวจุฬานะนั่นไงหมอถึงมากเอาจริงเลยหนูเขาตีมือที่คุณจะให้ผมคอบอลอะไรไอ้นะถ้าไม่เหมือนเขามากันที3-4 คนไม่เบื่อหรือไงนั่นแหละยิงทำระยะยิงตัวนะต่อไป
ลูกมันเลยเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวตัดตรงนี้วิ่งมาเหรอวิ่งมาเหรอ เดิน ไม่วิ่งมาเหรอ เดินนะพี่ เจอตุ้มบ้างหรือเปล่า โอ้โหเจอ เจอฝากตบหัวตุ้มสักที ฝากทักทาย บอกว่าคิดถึง นี่ก็ยังไม่เห็นมันเลยเนี่ยเอกเล่นยัง เล่นแล้วเกมไปแล้ว เล่นไปดีครับ เจอกันนานเล เจอย กันนานเลยนะพี่ยังแข็งแรงเหมือนเดิม อย่างน้อยๆวันอาทิตย์ต้องหนีมา ต้องหนีมาหนีครอบครัวมา ไปออกไป เอาเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ไอ้นี่อะไรนะไม่ใช้หันอัตโนมัติหรอ พี่โอ่งไม่มาเหรอวะ แต่มันไม่มัดเท่าไหร่พี่โอ่งน่าจะกลัวฝุ่นหรือว่า ตอนแรกก็ว่าจะนี่เว้ยตอนแรกก็ว่าจะเล่นแต่ดูไปดูมาไม่ได้อยู่ ไม่ตอนสายอากาศมันก็ดีขึ้น โอ้โหต้องไปอยู่บนตึกสูงๆมันจะเห็นแบบหมาแบบจริงๆแบบสมมติตึกที่แบบมองไกลๆถ้าฟ้าใสอะมันจะเห็นเลยนี่มันไม่เห็น ฟ้าใสนี้ชื่อผู้หญิงเหรอ ชื่อเป็นคำแต่เดี๋ยวนี้คนก็ประมาณนี้ใช่ไหม อ่า พี่ยงถ้าพี่ยงแบบปลุกกระแสมาก็คงมา ยงช่วงนี้ไม่มา แล้วเล่นเกมเดียวเขาเหรอ เดี๋ยวเล่นอีกเกมได้ลงได้เนี่ยเดี๋ยวถึงคิวแล้วเนี่ย ไม่อันนี้แต่งเขาวิ่งมาไม่ได้กะเล่นหรอกกะนั่งดูอยากเจอเพื่อนๆบ้างไอ้การไม่มานี่หว่า การบอกว่าถ้าตื่นไง ถูก แม้ว่ายังไม่ได้นอนตอนนี้ อยู่ประเทศเหลือเกินเราไปไหนต่อไปตลาดเหรอ ว่าจะไปตลาดเดี๋ยวมีต้องไปเซ็นทรัลเราจะแวะไปเซ็นทรัล ซื้อแต่ว่าเอง ไปยื่นเอกสารปิดงบเต็ดเน้นธนาคาร ทำไมที่เสร็จแล้ว ธนาคารอยู่ อ๋อ ไอ้พวกยืนยันยอดธนาคารตรวจสอบภาษี ผ่านมากนะผ่าน ถึงก่อนแต่งเนาะ แต่คนนั้นเขาก็ดูอยากจะไม่ได้กับพวกเรา กำลังประเมินมืออยู่ ว่า
นี้ก็ขยันนะ โอ้เล่นตั้งแต่อันนี้น่าจะเกม 3 เกม 4 แล้วเนี่ย ผ่านแล้วครับผ่านแล้วผ่านแล้ว เดี๋ยวนี้แฟนเขาไม่ เด็กไว้ เหมือนกันนะแฟนที่ไหน ไว้ วะ ไว้ดีเลย เดี๋ยวนี้เขาไม่ CU ธรรมศาสตร์CU จุฬา อ๋อนี่ไงแฟนเขาเสียก่อนเขาเลยจับเห็นจำได้ว่าเขาเล่นกับแฟนเขาอยู่ CU แล้วอันนี้เราค่อยพบกันใหม่ ใช่นี่คือตีแบตจนผอมเลยใช่ไหมนี่สุดยอด กินข้าวน้อยด้วย ไม่ค่อยมีตังค์กินข้าว นี่เอาตังค์ไปจ่ายค่าสนามตีกับข้าวไม้ ไม้หักไปอันนึงไปบวกกับพิเชษมา จริงปะเนี่ยไม้คาร์บอนเนี่ยนะ พูดเป็นเล่น แต่ใช้นานแล้ว10 กว่าปีแล้ว โอ้แต่มันทนของอะไรวะเหมือนเดิมว่าโยเน็กอะไร ยูนิคแต่ว่าไม่ใช่รุ่นแบบไอ้ท็อปไงรุ่นแบบกลางๆเป็นต่ำ โอ้ยงั้นก็เอาแล้ว แต่ก็หลักพัน น้ำซับนึกว่าจะเจอเบียร์เนี่ยปกติเบียร์ก็จะมาเนาะ คิดว่ารถมันตกลงไม่ใช่ โอ้โหสวยโอ้สวยสวยจริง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 ส่งดี